บทเรียนที่ราคาแพงที่สุดเรื่องความรักของแต่ละวัยมันไม่มีใครที่เป็นของใครไปตลอดชีวิตอะค่ะมันไม่ได้ง่ายขึ้นมันต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิมปัญหารักทางไกลมีผลกับความรักแค่ไหนตอนแรกแบบโคตรอยากจะเอาชนะไอเรื่องความไกลนี้มากเลยจะทำยังไงเมื่อเจอปัญหาครอบครัวอีกฝ่ายไม่ยอมรับพอมันอยู่ในจุดครอบครัวพูดจริงๆว่ามันลำบากมากความรู้สึกที่มันแย่ที่สุดคือการเป็นคนกลางด้วยเริ่มต้นที่สวัสดีพี่ๆและน้องๆ สวัสดีค่ะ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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ20 30 40 50แต่จริงๆแล้วรายการนี้ก็คืออยากให้มาแชร์ทัศนคติของการที่เหมือนวัยเราต่างกันแต่จริงๆเราคิดต่างกันไหมในประเด็นหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งหัวข้อวันนี้คือเรื่องว่ารักที่ไม่สมหวังใครอยากเริ่มคนแรกคะมีไหมคะนี่เหมือนแบบเขานั่งรออยากจะพูดมากเลยเนี่ยก็เลยแบบเตรียมมาขอบคุณนะพี่เปรียบเทียบความรักในช่วงวัยของเราเป็นละครหรือหนังหนึ่งเรื่องจะเป็นเรื่องไหนเพราะอะไรพอเวลามันผ่านมามันก็เจอกับหลายๆประสบการณ์มันอาจจะเป็นหนังเรื่องเดียวไม่ได้ขนาดนั้นพี่มีเวลาเอาไว้สัก3-4 เรื่องก็ได้เอาที่เด่นที่สุดที่สุดว่ามันใกล้เคียงเราที่สุดมันเป็นซีรีส์เรื่อง normal people มันมีความแบบคนสองคนที่แบบมี internal monologue อะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาแบบแต่ว่าต่อหน้ากันมันอาจจะทำไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเก็ตไหมเหมือนแสดงออกกับสิ่งที่คิดไม่ตรงกันซึ่งเราเป็นแบบนั้นอยู่ใช่หรือเราไล่ไปไหมได้20 30 40 50ไปเลข3พี่ชาย50หรอจริงเอาจริงๆนะพี่ชายยังคือสะดุดล้มนิดเดียวเข้า50แล้วตอนเนี้ยไหนๆก็ส่งมาแล้วพี่ชายตอบก่อนเลยดีกว่าชายไม่รู้ว่าชายเอาชีวิตตัวเองเข้าไปอยู่ในละครหรือว่าเอาตัวละครออกมาใช้กับชีวิตจริงมันเบลอๆกันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็เลยน่าจะเป็นมาตาลาดาเนี่ยแหละเพราะว่ามันคือช่วงชีวิตของการแบบค้นหาเรื่องของครอบครัวความมั่นคงเรื่องของความสุขแต่ก็ยังหาอยู่มันก็เป็นแนวทางไม่ต้องซีเรียสหนูคิดตามอยู่โอเคถ้าคิดออกตอนนี้ก็คงเป็นละครที่เพิ่งจบไปที่ตัวเองเล่นก็คือเรื่องสงครามสมรสอะค่ะไม่ว่าจะเป็นบทบาทในความเป็นแม่ในการเลี้ยงลูกที่จะต้องเจอปัญหาในเรื่องครอบครัวเข้ามาคุณมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงรวมถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความเป็นภรรยาหน้าที่ของภรรยาหลายๆอย่างด้วยอะค่ะเป้ยว่าเรื่องนี้น่าจะตรงกับชีวิตเป้ยณตอนนี้มากที่สุดมาที่เรา3คนฉันให้เธอเริ่มก่อนเลยจ้ะดิรู้สึกว่าเราผ่านช่วงเวลาของความรักที่มันแบบสดใสมีแต่ความสุข positive มากๆก็เลยคิดว่าเรื่องที่จะเลือกก็คือฟ้าจดใสโทรแคชฟีนี่ต้องมีการเข้าใจผิดคุณไปดูมาแหละไม่ใช่อะไรหรออันนึงนะฟ้าจดใสขอโทษนะเธอมีนคือชารีฟเหรอใช่ป่ะแล้วเธอคือพี่เชลคือไม่แค่รู้สึกว่าฟ้าจดใสมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นคือมันต้องมีอุปสรรคที่เราจะต้องฟันฝ่าไปด้วยกันแล้วถ้าสมมติว่ายิ่งมีอุปสรรคก็จะทำให้ความรักของเราแข็งแรงมากขึ้นคืออยากเจออุปสรรคยังมีความรักกลางทะเลทรายพี่เก่งมากมันมีหลายเรื่องที่มีอุปสรรคแต่มันเรื่องฟ้าจดใสใช่เพราะมันขึ้นมาในหัวอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีหลายอย่างเพิ่งดูไปอะไรอย่างเงี้ยเรา2คนเธอเลยก้อยเลือก inside out แล้วกันคือก้อยรู้สึกว่าความรักของก้อยมันอาจจะไม่ได้เป็นคู่แต่มันคือความรักของการค้นหาแบบการคอนเนคกับตัวเองอารมณ์ตัวเองในมิติที่แบบลึกขึ้นไปเรื่อยๆรู้สึกต่อเป็น inside out 2คือก้อยว่า1เขาก็จะเป็นแบบอารมณ์ที่มันค่อนข้างมีอยู่ประมาณ4 อันพอเราโตขึ้นเรามีเฉดของอารมณ์ที่มันมากขึ้นก้อยว่ามันเป็นเรื่องของพอยของการที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้นยอมรับด้านที่เราเหมือนแบบไม่อยากให้มีอันนี้เลยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเราอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงความรักตัวเองที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับคู่รักแต่งงานคือจริงๆฉันเนี่ยคิดไม่ออกจริงๆจนกระทั่งเมื่อกี้แหละที่รู้สึกว่าคือแฮร์รี่พอตเตอร์มันดีมันฉีกมันแฟนตาซีหนูรู้สึกว่าคือความรักมันต้องมีหลายภาคสำหรับหนู
มันเหมือนแบบตอนเราเด็กอ่ะมันก็คือ สดใส มันก็คือแบบแฟมิลี่อะไรแบบเนี้ย เพิ่งเข้าโรงเรียน แล้วมันก็จะอินเทนส์ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ขออนุญาตถาม พอแต่งงานมาแล้วคุณอยู่ประมาณภาคไหนของ คิดว่าฉันอยู่ภาคไหนฉันคิดว่าจะอยู่ภาค อุ้ยดักมากแล้วนะ ไม่คือที่ว่ามันเป็นช่วงแบบว่าจากที่เราเป็นแฟนกันเฉยๆเราจะเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น มันจะมีความคาดหวังมีความแบบว่าเฮ้ยเราจะสร้างครอบครัวนี้ให้มันเป็นแบบที่เราอยากจะให้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัจจัยนู่นนี่นั่นที่ไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วมีเรื่องครอบครัวบ้างมีเรื่องแบบฉันอยากมีลูกเธออยากมีไหมเมื่อไหร่มีเรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีแต่เป็นสนุกที่อินเทนส์ขึ้นอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งคิดว่าตอนเนี้ยดักมันมีดัก มีดังกว่านี้ พวกหนูกลัวเลยนะพี่ จี๊ดเลย พวกหนูกลัวเลย เราเริ่มคำถามแรกอย่างแท้จริงเลยดีกว่า บทเรียนที่ราคาแพงที่สุดมีค่าที่สุดเรื่องความรักของแต่ละวัยผมว่ามันคือการอย่าสูญเสียตัวตนของเราอย่าสูญเสียตัวตนแบบอย่า go selfless เพื่อแบบใครบางคนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าผมเป็นคนที่แบบทุ่มเยอะเหมือนกันเวลามีความรักขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกว่าจะรีบไปหน่อยด้วยซ้ำในหลายๆทีเราจะแบบค่อนข้างอยากให้มันเวิร์กอยากให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบพยายามมากอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็มีความสัมพันธ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละที่ทำให้รู้สึกว่ามันมากไปเราไม่เป็นตัวเองเลยว่ะเราหัวเราะได้ก็ไม่เต็มที่เรามันลดทอนความมั่นใจในตัวเองไปเยอะเหมือนกันกว่าจะรู้ตัวก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงแล้วกว่าจะแบบยอมรับตัวเองที่เป็นแบบนั้นได้ก็นานเหมือนกันแต่ว่าเราก็ผ่านมาแล้วใช่ครับรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยตัวตนเราโดยเฉพาะเราที่ทำงานแสดงอะไรเงี้ยผมจากที่ฟังพี่ชายว่าไม่รู้ว่านี่คือเราจริงๆหรือเปล่าเราไม่รู้ตัวตนเราขนาดนั้นด้วยความยังอยู่ในวัยเปลี่ยนผ่านเพิ่งจบยังไม่จบมหาลัยแต่ว่าผลจะจบแล้วอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันมีความสับสนของวัยรุ่นอยู่ประมาณนึงใช่แต่ว่าเราก็เจอตัวเองเยอะขึ้นอยากให้พี่ชัยลองแชร์แล้วกันมันมีวิธีจัดการตัวเองยังไงไหมคะให้มันเฮลตี้ในฐานะนักแสดงในฐานะนักแสดงเหรอไทยก็ไม่ได้มีวิธีอะไรที่มันชัดเจนแต่ว่าอย่างของพี่เต้ยจริญเขาก็มีอยู่ดีๆพอออกจากฉากปั๊บเล่นไปแล้วแบบเหมือนแบบเป็นซีนดราม่าหรือว่าซีนอะไรก็แล้วแต่พอคัดเสร็จปั๊บแล้วก็คือแบบเปลี่ยนเลยเปลี่ยน energy เร็วๆไปเลยไม่งั้นเราก็จะมันจะดึงเอาชีวิตจริงกับตัวละครมาเบลนด์กันซะจนมันแยกไม่ออกแล้วถ้าเป็นตัวละครที่สดใสดีมันก็ดีไปชีวิตมันแบบแฮปปี้นู่นแต่ถ้ามันดาร์กหรือว่าอะไรเข้ามามันก็จะกลับบ้านไปมันไม่ต้องหม่นอย่างนั้นก็ได้อะแต่กลับมาที่เราว่าบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดคือความเป็นตัวเองใช่โอเคซึ่งสภาพตอนนี้โอเคดีขึ้นขึ้นมากเลยใช่ครับขอบคุณครับโอเคครับได้ครับไอ้หนูน่ารักมากคำถามนี้ต้องตอบทุกท่านนะคะถ้าในมองในมุมเป้ยนะตอนนี้คือสุดท้ายอยากให้มองว่ามันไม่มีใครที่เป็นของใครไปตลอดชีวิตอะค่ะสุดท้ายคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะคนที่จะอยู่กับเราจริงๆอะก็คงต้องเป็นเราอะค่ะอยากให้รู้ตรงนี้ว่าอย่าไปยึดติดอย่าไปคาดหวังเพราะสุดท้ายสิ่งพวกนี้มันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเราเองในถ้าเกิดมันไม่สมหวังตามที่เราตั้งเป้าไว้หรืออะไรก็ตามแต่ในความสัมพันธ์ก่อนหน้าเนี่ยที่แบบคือรักเขาจนหมดหัวใจอะสร้างบ้านคือวางแผนอนาคตทุกอย่างไว้แบบมันพร้อมหมดแล้วอะ6 ปี7 ปีและในวัยที่เราก็พร้อมที่จะแต่งงานจะสร้างครอบครัวหรืออะไรแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมาเจอกับความจริงว่าอ้าวมันไม่ใช่หรอวะคือแบบความรู้สึกที่มันแบบหัวใจมันตกไปถึงเท้าอ่ะมันคือความรู้สึกนั้นจริงๆไม่รู้ใครเคยหรือเปล่าคือแบบทุกอย่างมันเหมือนมันอยู่ในบับเบิ้ลอะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วพอวันนั้นแบบคิดอะไรไม่รู้ว่ามันมีอะไรตังหงิดแล้วก็ไปอ่านข้อความเขาในมือถือมันใจเป็นคนตื่นเช้าจะไปทำงานแล้วมันแวบขึ้นมาก็ไปเห็นแล้วแบบคือแบบมันตุ๊บลงไปอยู่ที่เข้าใจไม่อยากให้ใครเจอกับความรู้สึกนั้นแต่ที่เขาบอกว่าไอ้หัวใจมันตกไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วตกไปอยู่มันคืออย่างนั้นจริงๆอะมันเหมือนว่าจิตวิญญาณอะไรของเรามันหล่นหายไปหล่นตุ๊บไปเลยอะ
แล้วมันพังหมดทุกอย่างมันพังไปหมดเลยความรักมันยังมีอยู่ความเสียใจมันก็ยังมีอยู่แล้วมันดึงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะ move on ยังไงมันอึมครึมหม่นอยู่อย่างนั้นอยู่สักพักหนึ่งเพราะก็ไม่อยากให้เขาจากไปแต่เหมือนใช้ชีวิตต่อไปด้วยกันต่ออีกนะแต่ว่าไปทำงานแล้ววันเกิดเขาเราบอกว่าเดี๋ยววันนี้คงเลิกดึกคงไม่ได้แวะไปบังเอิญว่าเสร็จเร็วก็เลยเดี๋ยวแวะไปเซอร์ไพรส์หน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยเขาแบบโอ้โหอันนั้นแหละคือแบบพอไปเห็นแล้วมันก็แบบมันจบแล้วมันต้องจบแล้วจริงๆก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะแต่สุดท้ายมันก็กลับมาได้แต่สุดท้ายพี่ชายก็กลับมาใช่คือในจังหวะที่ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่เอาอีกแล้วอะในชีวิตนี้จะไม่เอาแล้วอะจะไม่รักใครอย่างนี้อีกแล้วจะไม่แบบไม่อยากมีความรักแล้ววันหนึ่งมันก็พลิกมาได้นะมันก็มีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเราไม่ต้องเอาความรู้สึกตัวเองไปผูกอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ค่อยๆนะมันไม่ได้หายทีเดียวเลยแต่มันค่อยๆดีขึ้นจนกระทั่งแบบจากที่นึกถึงอยู่ตลอดเวลามันก็ค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบมันไม่ได้นึกถึงละบทเรียนราคาแพงที่สุดของเราฉันให้เธอเลยเลิกโอ้ยฉันกำลังจะโยนเลยใช่ป่ะคือฉันนึกไม่ออกฉันว่าเธอแหละตอบได้ดีสุดเธอลองสิคือก้อยเป็นคนแบบเหมือนพอเวลามีแฟนหรือมีความรักอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ awareness ทั้งหมดจะอยู่ที่คนรักจะมีความแบบมีความ pleasing ด้วยหรือว่าทำยังไงรู้ว่าเขาชอบสิ่งเนี้ยบางทีสามารถลดทอนความเป็นตัวเองได้ค่อนข้างเยอะเพื่อทำให้แบบมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเหมือนเป็นคนกล้าพูดแต่ว่ากับความสัมพันธ์กลับไม่ได้พูดได้ตรงพูดกับเพื่อนกับฝูงตรงแต่กับความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าไม่อยากทะเลาะไม่ชอบความรู้สึกทะเลาะแล้วพอถ้าถามว่าเรียนรู้อะไรก็คือซื่อสัตย์สำคัญซื่อสัตย์กับตัวเองสำคัญประมาณนั้นค่ะน่าจะเป็นบทเรียนที่ณวัยนี้อันนี้คือจริงนะเพราะบางทีแบบพี่มีความรู้สึกว่าไม่กล้าพูดเกรงใจหรือว่าคิดว่าเขาน่าจะรู้แต่จริงๆผู้ชายมันเป็นเพศอะไรที่เขาไม่รู้เรื่องเลยเวลาผู้หญิงงอนไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆเลยเหรอพี่คือไม่อาจจะไม่ถึงขนาดไม่รู้คือมันคนเราอยู่ด้วยกันน่ะมันจะแบบมันรู้อยู่แล้วมันเซนได้กับความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่าเราก็พยายามบางทีมันก็พยายามจะเนียนๆไปเพื่อที่แบบเดี๋ยวมันก็หายนะเดี๋ยวก็หายได้เองอะไรอย่างนี้ไม่หายหรอกใช่ไงซึ่งมันไม่หายจริงๆมันไม่หายแล้วมันจะเก็บไว้ทีละนิดจนมันเยอะแล้วมันก็จะระเบิดออกมาในวันหนึ่งมีอะไรมันควรจะพูดดีกว่าสำหรับพี่ถูกต้องมาเริ่มที่30บ้างนัตตี้เธอจะเป็นคนตอบคำถามนี้เป็นคนแรกจะทำยังไงเมื่อเจอปัญหาครอบครัวอีกฝ่ายไม่ยอมรับคือถ้าวัยนี้เลยฉันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของเรากับแฟนเราอะคือเราโตกันมาขนาดนี้แล้วเราคงไม่ได้แบบว่าจะเอาแต่ใจฉันจะรักกับเธอไม่สนพ่อสนแม่มันคงไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะรู้แหละว่าครอบครัวของเรามันก็คือมันเป็นหนึ่งในชีวิตของเราอะการที่เรามีชีวิตคู่มีครอบครัวเขาก็เป็นคนในครอบครัวอีกคนนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คงจะรู้สึกว่าก็คงคาดหวังให้คู่ของเราและเราช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งนี้ให้ได้อะซึ่งถ้ามันเป็นพ่อแม่เขาเนาะฉันก็จะคาดหวังให้เขาเป็นผู้นำในการลีดหน่อยว่าคิดว่าลักษณะพ่อแม่ของยูไอแฮนด์ลยังไงดีวะให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะวิลลิ่งที่จะทำให้มันเกิดการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแหละโอเคก็คือเธอรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดปัญหานี้ณตอนนี้ก็คือสู้ก่อนไฟสุดเบอร์ก็คิดว่าคือแค่เรารักเราก็สู้อยู่แล้วเราเต็มที่อยู่แล้วเราจะสู้ให้เราจนกว่าเราจะตายแต่ถ้ามันสู้ไปถึงจุดนึงแบบสู้ไปจนกว่าแบบไปถึงว่าหัวใจเรามันจะตายพี่ชายคิดว่าไงป่ะถ้าสมมติมันยังหัวใจมันยังไหวอยู่มันก็คงอยากจะไปให้ถึงที่สุดแหละแต่ถ้ามันสู้จนถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันต้องยังไงวะมันก็อาจจะต้องถอยไหมหรือมันยังไงเพราะว่าถ้าเราต้องอยู่กับบรรยากาศแบบนั้นไปตลอดชีวิตอะมีลูกย่ากับปู่เขาไม่ยอมรับลูกเรามันคงเป็นท็อกซิกรีเลชั่นชิพมากเลยรู้สึกว่าถ้ามันแก้ไม่ได้มันอาจจะต้องมาคุยกันอีกทีว่าเราจะยังไงต่อเดี๋ยวนี้จะชอบบอกว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนซึ่งมันไม่ใช่ไงโดยเฉพาะในสังคมเราอะความรู้สึกที่มันแย่ที่สุดคือการเป็นคนกลางด้วยเมื่อกี้ที่นัตตี้บอกว่าถ้าคาดหวังให้แฟนเราเป็นคนจัดการหรือว่าเป็นคนช่วยเป็นคนลีดอย่างเงี้ยพอเคยอยู่ในฐานะของคนที่ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างแฟนกับครอบครัวโคตรอึดอัดเลยเข้าข้างไหนมันก็ผิดไปหมดอ่ะมันไม่มีทางถูกอ่ะคือให้ดีนะวัยเนี้ยชายคงจะเป็นคนที่ต้องเข้าใจลูกมากขึ้นแล้วถ้าทำให้ลูกเขาอึดอัดเป็นคนกลางเงี้ยมันไม่มีความสุขหรอก
เหมือนกับทั้งสองฝั่งต้องช่วยกันเนาะ เราล่ะ ถ้าเจอในวัยนี้ ดูยากจังเลยอ่ะเพราะว่าแบบ หมายถึงว่าดูเป็นปัญหาที่ดูจะใกล้ตัวได้ แต่ก็รู้สึกว่าวัยรุ่นไฟมันแรง โอเควัยรุ่นไฟมันแรงเราจะทำไมเราจะยังไงวัยรุ่นไฟมันแรงเราจะยังไง ผมว่ามันอย่างที่พี่บอกว่าถ้ารักก็จะสู้นะมันคงเป็นอะไรอย่างนั้นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันยากเหลือเกินมันเหนื่อยแล้วมันบั่นทอนเราอะไรเงี้ยเป็นผมก็คงไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็คงจะถอยแหละ พี่เป้ยค่ะพี่เป้ย จริงๆเป้ยคิดเหมือนนัตตี้เลยอะจริง ๆ คนกลางแหละคือคนสำคัญที่สุดแต่ถ้าในเมื่อคนกลางมีความลำบากใจเป้ยเข้าใจเป้ยก็จะมองที่ตัวเองด้วย อะไรที่มันสามารถแบบเหมือนทำให้มันเป็นไปได้ด้วยดีได้ลดของเรามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามประคับประคองให้มากที่สุดอย่างเช่นการเลี้ยงลูกที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทางผู้ใหญ่ก็จะคิดอีกแบบนึงว่าควรจะเลี้ยงแบบนี้เธอต้องทำแบบนี้นะซึ่งบางทีเราเลี้ยงแบบมันเหมือนยุคของเราอะค่ะพอมันอยู่ในจุดครอบครัวพูดจริงๆว่ามันลำบากมากในการแก้ปัญหานะคะมันก็กลายเป็นว่าบางอย่างแล้วก็ปล่อยวางบ้างพยายามหาในจุดดีๆส่วนดีๆที่ทางผู้ใหญ่มอบให้แล้วแต่ว่าเราอยู่สเตจไหนแล้วใช่ค่ะขออนุญาตถามในฐานะว่าด้วยความที่มีลูกทั้งคู่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งลูกเรามีคู่รักแล้วเรารับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งเขามีปัญหาเป็นเรื่องที่ตัวเราอยากจะคุยกับพ่อแม่เขาไหมหรือรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เด็กควรจะจัดการกันเองอันนี้แค่อยากรู้ในมุมพี่ๆถ้าวันหนึ่งเราก็ต้องสอนลูกเราก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะว่าอะไรคือสิ่งที่โปรดควรจะทำหรือว่าโปรดควรจะเป็นสุภาพบุรุษแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยที่สุดแล้วเราก็ต้องสอนลูกเราก่อนแต่ถ้าในเมื่อที่มันแบบมีอะไรที่มันไม่ค่อยถูกที่ถูกทางอะไรเท่าไหร่เราก็อาจจะต้องมีการพูดคุยมีค่ะแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนเขาก็ยังเป็นความรักที่มันสดใสอ่ะน่ารักพี่ชายล่ะคะยากมากเลยอะถ้าเขารักกันมากแล้วดูว่ามีสิทธิ์ที่จะจริงจังอะไรเงี้ยน่าจะต้องให้เขาจัดการมากกว่าเพราะว่าเราวัดจากตัวเราเองอะคงไม่ได้อยากให้พ่อแม่ของเราไปเคลียร์กับพ่อแม่ของเขาอะไรเงี้ยชัดเจนค่ะวิธีรับมือกับความเสียใจของแต่ละวัยพี่ชายตอบ เอาเรานะวันนี้ดีกว่าสมมติเรื่องมันเสียใจมากๆเรายังร้องไห้มากๆเราโทรหาเพื่อนเราอยู่คนเดียวหรืออะไรที่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ผ่านมาหมดแล้วร้องไห้จะเป็นจะตายจะฟูมไฟฉันอยู่ไม่ได้ลูกนี้ฉันอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเคยผ่านมาหมดแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเมื่อมันถึงจุดหนึ่งอ่ะพอเราเสียใจมากๆอ่ะเราก็จะเรียนรู้กับมันพอเรียนรู้กับมันเราก็จะยอมรับมันมันเป็นอย่างนี้นี่เองหันกลับมามองตัวเราว่าเราทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้างแล้วสุดท้ายเมื่อเรายอมรับมันแล้วเราก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองมันคือที่ผมทำอยู่บ่อยๆก็คือผมจะเดินแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆแบบเดินไปไหนก็ไม่รู้แบบไม่มีจุดหมายอะไรเงี้ยเราไม่ได้ต้องการคำตอบขนาดนั้นหรอกเราแค่อยากจะรู้ว่าตัวเราเองเจอแบบเนี้ยมันส่งผลกับเรายังไงกันแน่มันเป็นเอลิเมนต์อะไรบางอย่างที่เอามาใช้ในงานได้ด้วยก็จริงมันคือประสบการณ์ชีวิตเนาะตอนวัยรุ่นเป็นอย่างไรจริงนะแบบมันเทคทุกอย่างอะรู้สึกอะไรกูเก็บมาหมดมันดีมันครับผมเรามาเป็นคลาสแล้วในการรับมือเนี้ยเราขึ้นมายังไงเอางี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากรู้มาทำงานมันช่วยเรื่องนี้เยอะมากเลยครับเดี๋ยวให้พี่ชายปิดเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงๆดิไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าในโมเมนต์นี้ที่มีสติก็จะคิดว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปยึดติดแล้วก็คาดหวังมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วมันคาดหวังบ้างแต่ว่าเราไม่สามารถคาดหวังได้ขนาดนั้นซึ่งสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาที่เราแบบผิดหวังหรือเสียใจก็คิดว่าต้องยอมรับดิว่าถ้าเกิดว่าเรายอมรับได้เราก็จะเดินต่อได้พี่ชายค่ะแต่ไม่มีทางที่จะพร้อมที่จะรับกับเรื่องนี้เลยอะแสดงว่าถ้าเกิดขึ้นตอนเนี้ยตายเลยนะคือแบบตายจริงอะไม่รู้ว่าคือมันนึกไปถึงแบบลูกอะเราจะไม่ได้สามารถที่จะกลับไปเจอลูกได้ทุกวันแค่นั้นอะมันขออนุญาตถามแสดงว่าพี่ชายเป็นคนที่ไม่มี thinking ของการเลิกอยู่เลยใช่ไหมคะเวลาคบคือ all in ตั้งแต่เริ่มคบก็คือคบเพื่อที่จะใช้ชีวิตเป็นชีวิตคู่แต่งงานอย่างนั้นเลยมีพี่ชายสักล้านคนได้ไหมคะ
ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะนะว่าเพราะว่าชายจะไม่พร้อมกับการที่จะเสียใจอะไรทั้งสิ้นอย่างตอนที่ก่อนหน้านี้ที่บอกอ่ะอย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลย ซึ่งมันยากมากมันยากมากนี่อย่างว่าพอมันผ่านไอเหตุการณ์นั้นมาพี่ชายว่ารอบนี้มันจะรับมือได้ดี สมมุตินะต้องคิดไม่เพราะว่าเราเป็น all in ใช่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ช่วยทำให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะเราจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้กลับไปตรงนั้นโอเคไปที่คำถามถัดไปเริ่มที่พี่ชายก่อนค่ะไปละความต้องการทางเพศไม่ตรงกันเป็นอุปสรรคต่อความรักหรือไม่อย่างไร พออายุเยอะขึ้นแล้วคนก็จะคิดว่าไม่เป็นไรแล้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วมันสำคัญนะคือชายกับกี้คบกันมา15-16 ปีแล้วช่วงแรกนี่คือแบบห่างหายกันไม่ได้เลยอ่ะคือแบบแล้วแบบถึงขนาดแบบพออยู่ด้วยกันมันก็แบบเริ่มแบบคุ้นชินกันมากขึ้นมันก็จะมีความแบบอาจจะไม่ใช่เรื่องแรกที่เรานึกถึงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนทิ้งช่วงนานอ่ะทิ้งช่วงจนกลายเป็นแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีก็มีมันเป็นความรู้สึกที่มันแย่มากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ตัวแต่เราแทบจะไม่คุยกันละมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันไม่รู้มันเป็นเคมีหรือมันเป็นความรู้สึกหรืออะไรที่แบบเวลาเราได้ใกล้กันมันมีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราต้องหาวิธีแล้วล่ะที่เราจะต้องนัดกันให้ได้ แล้วก็เป็นการพูดหมายถึงว่า point out ปัญหาขึ้นมาเลยใช่คุยเสร็จแล้วก็ลงตารางได้แล้วพอลงตารางปั๊บมันจะเริ่มกลายเป็นรูทีนได้มากขึ้นพอเป็นรูทีนปั๊บทีนี้เราก็ค่อยๆถอยจากการลงตารางแล้วเราก็สามารถที่จะแบบหันไปมองอะไรอย่างนี้ได้แล้วมันสำคัญมากเพราะสุดท้ายแล้วคือเราจะเป็นพ่อแม่อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเราเป็นคนที่รักกันมาก่อนน่ะแล้วถ้าเราไม่ได้เรียนรู้วิธีที่จะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนเนี้ยมันพอลูกเขาออกไปอยู่ใช้ชีวิตของเขาเองแล้วเราจะไม่รู้วิธีที่จะเป็นคู่สามีภรรยากันอีกครั้งแล้วไงเห็นenergy มันดีอะเนาะมันแบบสำคัญสำหรับพี่ยังสำคัญถ้าจะขออนุญาตไล่มาจนเด็กสุดละกันถือว่าอาจจะเป็นวัยกระชุ่มกระชวยที่สุดพี่เป้ยค่ะสำคัญไหมสำหรับเราเนี่ยมากสำคัญมากสำหรับชีวิตคู่เลยค่ะว่าตรงนี้มันขาดไม่ได้เลยอะว่าถ้าเกิดมันขาดตรงนี้มันคงแห้งเหี่ยวแล้วมันก็จะมีชีวิตคู่ไปทำไมมันคงอย่างที่พี่ชายพูดมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าเป้ยก็ไม่ได้ย่อท้อกับสิ่งนั้นเป้ยพยายามใฝ่หาความรู้เสมอเป้ยก็มีแบบเป้ยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญถึงขนาดเป้ยต้องไปลงคอร์สบางคอร์สเพื่อที่จะแบบมันเกี่ยวนะคือเราคบกันมานาน10 กว่าปีมันเป็นเรื่องธรรมดาคนมันเห็นกันทุกวันฉะนั้นความแปลกใหม่หรือความตื่นเต้นมันก็เป็นจุดสำคัญอันนี้พูดแบบว่ามันคือแฟกต์ของความเป็นจริงเนาะคอร์สอะไรครับบอกพวกหนูหน่อยค่ะมันจะมีวิธีการที่แบบใจเขาใจเราเขาชอบแบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยปรับจูนให้ตรงกันหรือว่าวันนี้สเปเชียลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะเพื่อให้แบบมันไม่ได้ดูเรียบง่ายอะค่ะไม่ได้ดูธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีแบบมีบ้างสำคัญค่ะสำหรับแล้วสร้างไดนามิกงั้นพี่ก้อยต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจบด้วยซาชอบหนูรู้สึกว่าพอเป็นคู่มันไม่ใช่เซ็กส์มั้งคะมันคือเมคเลิฟอะมันคือการที่สมมติว่าเรากลายเป็นคนเดียวกันมันทำให้เกิดเคมีพลังงานบางอย่างที่ก้อยรู้สึกว่ามันทำให้เรารักกันมากขึ้นถ้าเราอยู่ตรงนั้นด้วยกันจริงๆที่มันไม่ใช่แค่แบบไอ้นี่ไปอะไรเงี้ยสำหรับก้อยคำถามคือสำคัญไหมสำคัญค่ะถ้ามันไม่ตรงกันมีปัญหาเป็นปัญหาเป็นไม่ตรงกันเป็นคิดดูดิสมมติว่าเราเศร้าแล้วเพื่อนกูเศร้าสมมติว่าเรามีแฟนแล้วสมมติว่าเราแบบเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ต้องการเลยเศร้าเกินก็ต้องคุยเนาะหรือถ้าสมมติว่าเขาต้องการมากแล้ววันนี้เราเหนื่อยเสร็จแล้วคือมันต้องคุยจริงๆอะมาสิคิดว่าเป็นปัญหาไหมผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอันนี้ก่อนแล้วกันมันอินทิเมซี่อะเนาะแบบว่าความใกล้ชิดความแบบสร้างบอนดิ้งกันมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราควรจะมีกันอยู่แล้วถ้าเกิดเรารักกันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่สำหรับผมเองเนี่ยคือมันไม่รู้ว่าเราต้องการมันขนาดไหนอ่ะเหมือนเรายังไม่รู้ตัวเองในด้านนี้อยู่ณวัยเนี้ยครับใช่แบบไปอยู่กับงานจนลืมเรื่องพวกนี้ไปประมาณใหญ่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยณตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมตอบไม่ได้ขนาดนั้นไม่แน่ใจใช่ไหมเขายังคือก้อยชอบมากเลยอ่ะตรงที่ก้อยรู้สึกว่าถ้าคนมองแบบสเตอริโอไทป์อะวัยเนี้ยต้องการมากแต่เรื่องนี้มันเปลี่ยนไม่ได้คุณชายชาตยาดมคุณเป้ยปานวาดไม่ได้อันนี้ใช่สลับกันคือผ
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะมันเซอร์มากเลยอ่ะมันดีว่ะ อยู่ในวัยที่ แต่ก้อยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวด้วยอาจจะเกี่ยวข้องต่อเลยค่ะไปค่ะปัญหารักทางไกลมีผลกับความรักแค่ไหนต้องบอกว่าผมอยู่ใน relationship ที่เป็น long distance อยู่ใช่แล้วมันก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนี่ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าตอนแรกสู้มากเลยนะตอนแรกแบบโคตรอยากจะเอาชนะไอ้เรื่องความไกลนี้มากเลยเขาที่ไหวแต่พอได้เจอจริงๆไปเรื่อยๆแล้วแบบกับสายงานที่เราทำด้วยแล้วการที่เราเป็นคนแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมโฟกัสมันไม่ได้แล้วพอมันหนักมากจริงๆผมก็ต้องเอาตัวรอดพอเอาตัวรอดมันกลับมาที่ตัวเองอย่างเดียวเลยแล้วมันก็ไม่มีให้เขาอะไรเงี้ยครับแต่ไม่อยากมองเป็นปัญหานั่นแหละผมรู้สึกว่าอย่างนั้น30ก่อนละกันเดี๋ยวพี่ชายจบตี้ก็แทบมองใครๆเนาะคือตี้ไม่รู้ตี้ไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้โอเคระยะทางไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่ว่าผลลัพธ์จากมันเป็นปัญหาแน่ๆสำหรับตี้นะสมมติว่าเขาต้องไปทำงานไกลๆได้นานสุดเท่าไหร่ที่เธอว่าไหวที่จะทำให้ขาด intimacy ดีเรารู้สึกว่าโอเคปีหนึ่งตี้รู้สึกว่าพอนะวันนี้มันเหมือนมันลงหลักปักใจไปแล้วว่าเรารักเขาแล้วเป็นทีมเดียวกันไปแล้วก็คิดว่าปีหนึ่งไหวที่จะสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันถอยกลับไปว่าเป็นตอนเรียนรู้กันกำลังยังเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานตี้ว่าก็อาจจะ3 เดือนโอเคเข้าใจได้พี่เป้ยค่ะโหเป็นไปได้ยากเลยสำหรับเป้ยเป้ยให้แม็กซ์สุด3 เดือนค่อนข้างจะยากสำหรับเป้ยค่ะฉันรู้เลยว่าฉันขำแล้วฉันขำมากพี่ชายช่วยบอกหน่อย long distance เรายังไงในความรู้สึกของตัวชายเองคือไม่อยากให้มันไม่ควรจะมีแล้วก็อยากรู้สมมติว่าอยู่ดีๆเนี่ยได้หนังได้ซีรีส์สักเรื่องไป6 เดือนไม่ไปโอเคชัดจบที่ตรงนั้นใช่ถ่ายละครเขาใหญ่แต่ยังกลับบ้านทุกวันเลยขับไปมันอยากจะมีสักล้านแต่สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้ได้ไหมสมมติว่าต้องไปถ่ายที่ต่างประเทศไม่ได้อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้เพราะเรารู้สึกอะไรไม่พร้อมที่จะแยกไม่พร้อมที่จะอยากดูกับเขามากกว่าแต่เป้ยก็เคยเกิดกรณีนี้ค่ะมันมีหนังจีนติดต่อเป้ยมาแล้วเป้ยจะต้องไปอยู่ที่สิงคโปร์เป็นเวลาแบบ6 เดือนเป้ยก็จะเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวก่อนพี่เป้ยก็ไม่ไปเหมือนกันสมมติถ้าถอยกลับไปตอนเรา30พี่เป้ยกับพี่ชายว่ามันจะยังเป็นคำตอบเดิมไหมคะถ้าในวัย30เป้ยอาจจะเอางานก่อนถ้าก่อนหน้านี้คืองานเป็นหลักโอเคมันมีตรงนี้เข้ามามันมีลูกมันมีจริงๆมันจะเหลือคำถามสุดท้ายเราในวัยนี้อยากบอกเราในวัยก่อนหน้า10 ปีว่าอะไรบ้างมันไม่ได้ง่ายขึ้นมันต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิมมันไม่ใช่ว่าเรายิ่งคบกันไปแล้วอาศัยความผูกพันหรือว่าระยะเวลาแล้วมันจะทำให้เราแบบมั่นคงสนิทใจกันอย่างเดียวเพราะว่าเวลามันใจร้ายกับเราอีกอย่างนึงคือมันทำให้เราเคยชินกับไอ้ความไม่พยายามแล้วมันทำให้เราห่างกันโดยเราไม่รู้ตัวเหมือนแบบถ้าบอกได้นี่คือต้องใส่ใจกันให้มากขึ้นตั้งแต่แรกเพื่อไปผลิออกดอกผลตอนท้ายเราแก่ตัวกันไปแล้วแบบยังหันหน้ามาเจอกันแล้วแบบยังมีความสุขที่เราแบบเรายังอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวัย30เป็นวัยที่ถูกต้องที่สุดนะเป็นวัยที่พอจะเรียนรู้แล้วว่าชีวิตเราต้องการอะไรมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วฉะนั้นเวลาการที่เราจะเลือกชีวิตคู่สักคนหรือคนรักสักคนเนี่ยมันต้องมองถึงชีวิตคู่มากกว่าคู่นอนถูกป่ะมันต้องมองถึงคนที่จะมาซัพพอร์ตมากกว่าบั่นทอนถูกป่ะแล้วมันก็ต้องมองถึงคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมากกว่าความทุกข์ฉะนั้นถ้าจะบอกคนในวัย30ก็คงจะบอกว่าให้เลือกดีเลือกให้ถูกมีโอกาสเลือกดีๆค่ะชัดเจนพี่ดีมเป็นถ้าจะบอกก็อยากจะบอกว่าเรียนรู้ตัวเองก่อนเข้าใจตัวเองเหมือนที่ก้อยบอกว่าพอเราคอนเนคกับตัวเองได้แล้วเราถึงพร้อมที่จะไปคอนเนคกับคนอื่นรู้ว่าเราแบบความสุขเราคืออะไรเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรพอเรารู้แล้วเราก็ค่อยเลือกว่าแบบไหนที่เราต้องการคนแบบไหนที่เราต้องการทำให้อยู่ในชีวิตแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่พี่เป้ยบอกก็รู้สึกว่า20เป็นช่วงที่อยากทำอะไรอยากรู้อะไรโดยที่มันไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น
ก็รู้สึกมันเป็นวัยแห่งความรู้สึกนั้นมั้งคะ ต้องมากกว่านี้ สนุก ตอน 10 ปีที่ผ่านมามึงใช้ชีวิตได้มากกว่านี้อีก จะบอกว่ามึงไปก่อนแรกเพื่อนอะไรอย่างงี้ ใช้ชีวิตแบบมีสติแหละหมายถึงว่ายูจะลองอะไรก็ได้แต่ว่าสุดท้ายมันคือยูพร้อมที่จะรับความผิดพลาดนั้นไหมถ้าเรารับมันไม่ไหวก็อย่าไปทำ ถูกแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะทุกคน สดาพี่ขอปิดโดยการขอ2 อัน ตัวเองใน10 ปีที่แล้ว แล้วตัวเองที่คิดว่าถ้าเราอายุเท่าพี่ชายเราเห็นอะไรอยู่ ถ้าบอกอะไรได้ก็จะบอกว่า หายใจเข้าลึกๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนั้นก็รู้สึกว่าอะไรก็ตามผมยึดตามหลักที่ว่า keep it simple อะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงเริ่มให้มันง่ายแล้วมันก็จะไปอย่าลืมหายใจเพราะว่าผมเป็นคนที่ลืมหายใจบ่อยมากผมเป็นคนที่เทนทุกคนน่าจะเคยเป็นกันแหละอยู่แล้วแต่ว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจริงๆมันจะพาเราไป โอเค ใช่แล้วหวังว่าจะพาผมไปด้วยเหมือนกัน โอเค ไม่รู้เลย ชัดเจนเย้ เมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะเหมือนในวัยที่เราเหมือนคิดว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วอ่ะที่พูดมาคือมันแบบ make sense มากที่สุดแล้วอ่ะคืออย่าลืมความsimple อะอย่าลืมหายใจอ่ะมันเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนที่เราจะมาถึงจุดที่แบบเราไม่คาดคิดอะหรือว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมกับชีวิตในเวลานั้นนะดีมากแบบ ฝากทุกอย่างเลยค่ะ ก็ฝากติดตาม Instagram น่าจะชัดเจนแล้วก็มีช่องทางเดียวที่สุดละvixmmnnt ครับผม ก็ฝากละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะแม่หยวเราดูฝากด้วยนะคะค่ะ ละครนะคะละครเรื่อยๆครับละครมีอยู่ ฝากขนมด้วยใช่ไหม ฝากขนมด้วยค่ะพี่ชาย ทอมิกบันดี้ครับ ตามนั้นขอบคุณพี่ๆมากขอบคุณ ขอบคุณมากเป็นเช่นกันนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากให้เชิญใครมา 20 30 40 50 อีกนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้หรืออยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มานะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ